ครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมพวกผม44ป๊อกเช่นเดิมนะครับผมวันนี้ทีป๊อกพาไปเที่ยวอุตรดิตถ์ อุตรดิตถ์เลยฮะออกกันมาตั้งแต่ตี3:30ตี3:30นะครับตี4:30ออกมาตั้งแต่ตี4:30ครับตอนนี้ถึงแคมป์สนนะครับผมและเติมน้ำมันเตรียมอุปกรณ์ทุกอย่างแล้วก็พร้อมออกเดินทางครับผมไปกัน let's go พักก่อนนะครับผมทุกคนถึงทางลงเขามาตรงไม่ได้วังทองนะเดี๋ยวเขาก็แป๊บนึงนะเดี๋ยวเขาเดินทางกันต่อบุญร่วมนะนี่ก็กลุ่มนึงพักก่อนครับผมครับก็เสร็จแล้วนะพักเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็ไปกันต่อนะครับก็ยิงยาวเข้าอุตรดิตถ์เลยเมืองรับแลไปเลยนะฮะน่าจะไปหากินข้าวข้างหน้าเอานะตอนนี้ก็เป็นเวลากี่โมงแล้วโมงกว่ามั้งโมง22 นาทีนะครับเดี๋ยวรอพี่บุญร่วมแกมัดของก่อนก็พักตลาดริมทางขยะเยอะมากเลยครับทุกคนนี่อยากจะเซฟครับทุกคนเวลาแล้วนะฮะออกเดินทาง let's goที่นี่แค่500พอแต่มันก็เกินแล้วนะใช่ไหมกินเบานั้นก็ตกเท่าไหร่แล้ว200แล้วอาจารย์
พักรถก่อนนะครับผมที่จุดพักรถนะแสงทางอุตรดิตถ์นะครับจะเติมน้ำมันสักหน่อยน้ำมันหมดแล้วนะครับไปกันต่อครับทุกคนพักเสร็จแล้วผมไปกันต่อครับทุกคน let's go อุ้ยร้อนถ่ายข้างหรือถ่ายตังถ่ายข้างเหรออะไรอ่ะมันจะล้มเหรอถ่ายรูปให้หน่อยดิ ถ่ายยังไงมันจะถ่ายได้ไหมล่ะพี่ยืนนะถ่ายวิดีโอเลยถ่ายรูปดิโอ้โหใส่ท่อจังอะ เอาไงเข้าข้างในไหมมันต้องไปน้ำตกนี่หว่าต้องถ่ายตรงนี้ไหมมันจอดอยู่ข้างในอ่ะไปจอดอยู่ที่ข้างในเดินเอาเอาไงจอดเลยปะเนี่ยจอดในร่มเลยนะจอดในร่มคนเดียวเลยนะเก็บกล้องด่วน ครับทุกคนครับผมก็เดี๋ยวเราเข้าไปในเขาเรียกอะไรไม่รู้อ่ะน่าจะเป็นพิพิธภัณฑ์นะครับผมเดี๋ยวไปดูในข้างในกันนะว่ามีอะไรกันบ้างนะฮะถึงแล้วนะครับผมที่อะไรนะเมืองลับแลครับผมไปดูกันภาพเสร็จแล้วผมเดี๋ยวไปกันต่อนะฮะที่น้ำตกแม่พูนนี่น้ำตกแม่พูนนะอีกประมาณ
13 กิโลในเมืองลับแลนะเดี๋ยวไปดูกันนะครับผมรอพี่บุญร่วมก่อนไปครับไปกันถึงแล้วครับผมเดี๋ยวเดินไปดูกันนะครับผมไปโอ้ทำไมไม่เอามาวะไอ้นั่นน่ะฮะ ลืมเอาลำโพงบลูทูธมาอยู่ในรถมีสวยนะแต่น้ำไม่แรงที่นี่อุตรดิตถ์ถึงสูงไม่ขึ้นไปหรอกเอาแค่ตรงนี้ถึงแค่ตรงนี้เล่นน้ำไหมเนี่ย